ไว้ให้ในนู่นไงนู่นไงเดินออกมาละออกมากินข้าวลูกเร็วนี่ไงตัวแดงๆอยู่เอ้ยนี่นู่นออกมากินข้าวลูกนะเอาข้าววางไว้ให้แล้วนะอาจจะมองไม่เห็นนะคะน้องจะยืนอยู่ในป่ากันนะคะนู่นน่ะนั่นน่ะค่ะเห็นวับตรงนั้นนะคะสวัสดีค่ะคุณเจ๊จิตนะคะอาจจะไม่ได้เรียกชื่อเรียกอะไรนะคะพี่มันจะไม่สะดวกทางเข้าทางขึ้นมันจะลำบากนะคะมันเป็นป่าลวดหนามเอาข้าวเอาอะไรวางให้เอาน้ำวางให้เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีคุณแคทนะคะ